บนโซเชียลแชร์ 5 เทคนิคยืดอายุการใช้งานเกียร์ออโต้คือไม่ควรคลิกดาวน์บ่อยๆไม่สลับไปเกียร์ว่างเมื่อรถกำลังเคลื่อนที่ไม่เปลี่ยนเกียร์ถ้ารถยังจอดไม่สนิทไม่กระชากและไม่จอดทางลาดด้วยเกียร์ P อย่างเดียวชัวร์เหรอศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทเดินทางไปตรวจสอบกับนักทดสอบและผู้เชี่ยวชาญเทคโนโลยียานยนต์5 สิ่งที่ไม่ควรทำเมื่อขับรถเกียร์ออโต้นี่จริงไหมครับอันนี้จริงครับแต่ว่าบางข้ออาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนเล็กน้อยเกียร์อัตโนมัติจะมีกล่อง ECU คิดคำนวณว่าควรจะลดตำแหน่งเกียร์ลงมา1หรือว่า2ตำแหน่งเพราะฉะนั้นถ้าคุณใช้รถเกียร์อัตโนมัติสามารถที่จะคลิกดาวน์ได้สึกล้อสูงกว่าปกติแต่ถ้าคุณจำเป็นใช้งานได้ไม่มีปัญหาแต่ว่าสิ่งที่จะทำให้เกิดความเสียหายสูงกว่าคือการที่รถหลายๆรุ่นมี paddle shift manual shift มาให้บางครั้งอาจจะไปลดตำแหน่งเกียร์ลงมากเกินหรือไปใช้เพื่อชะลอความเร็วแบบนั้นเกิดการสึกล้อที่สูงกว่าปล่อยให้รถไหลจนหยุดนิ่งด้วยเกียร์ N หรือเกียร์ว่างบ่อยๆจะทำให้ระบบเกียร์หยุดฉีดจ่ายน้ำมันจริงครับแต่ว่าไม่ต้องเป็นห่วงมากขนาดนั้นเกียร์อัตโนมัติเนี่ยเวลาที่คุณอยู่ในตำแหน่งเกียร์ดีจะมีการเปิดช่องทางให้น้ำมันของชุดเกียร์เนี่ยไหลเวียนไปในระบบเพื่อที่จะทำหน้าที่ทั้งส่งแรงดันระบายความร้อนแล้วก็หล่อลื่นเวลาที่คุณอยู่ในตำแหน่งเกียร์ N เนี่ยในบางช่องทางมันจะถูกปิดไปเพราะฉะนั้นมีโอกาสครับที่มันจะเกิดความร้อนหรือการสึกหรอที่สูงมากขึ้นแต่ไม่ได้ทำให้เกิดการสึกหรอแบบน่ากลัวหรือในเวลารวดเร็วนั่นก็เพราะว่าเกียร์อัตโนมัติถูกออกแบบมาให้สามารถที่จะลากให้ตัวรถเนี่ยเคลื่อนที่ไปถึงแม้ว่าจะดับเครื่องยนต์ด้วยซ้ำแต่ควรจะต้องมีการหยุดเป็นช่วงๆเพื่อให้กลไกภายในไม่เกิดความร้อนสูงมากเกินไปสิ่งที่บอกว่าถูกต้องก็คือคุณขับรถอยู่ไม่ควรไปอยู่ในตำแหน่งเกียร์ N เพราะว่ามีโอกาสที่คุณอาจจะต้องแซงหลบหลีกแล้วการเปลี่ยนเกียร์ระหว่าง P ไป R หรือ N ไป D ควรทำเมื่อจอดรถสนิทหรอครับข้อนี้จริงครับไม่ควรออกตัวกระชากด้วยการเร่งเครื่องแล้วเข้าเกียร์ดีจริงครับในระหว่างการขับเคลื่อนชุดเกียร์กับเครื่องยนต์มีทอร์คคอนเวอร์เตอร์อยู่ตรงกลางชุดทอร์คคอนเวอร์เตอร์เป็นตัวทำหน้าที่ส่งกำลังจากเครื่องยนต์มาให้ชุดเกียร์เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณเร่งกำลังด้วยรอบสูงมากเกินไปเกียร์อยู่นิ่งๆแต่กำลังฝั่งเครื่องยนต์หมุนด้วยรอบสูงมากระชากเกียร์ที่หยุดสนิทก็จะทำให้เกิดการสึกหรอทั้งภายในทอร์คคอนเวอร์เตอร์ทั้งภายในชุดเกียร์ไม่ควรจอดรถทางลาดด้วยเกียร์ P อย่างเดียวเพราะจะทำให้สลักเกียร์เสียหายจากการรับน้ำหนักรถจริงครับในเกียร์บางรุ่นถ้าจอดอยู่บนทางชันคุณไม่สามารถที่จะดึงคันเกียร์ออกมาจากตำแหน่งเกียร์ P ได้เลยนั่นก็เพราะว่าชุดเฟืองชุดนี้ถูกรับน้ำหนักของรถทั้งคันอยู่การจอดรถบนทางลาดชันสำหรับเกียร์อัตโนมัติที่ถูกต้องควรจะเคลื่อนที่ไปจอดในตำแหน่งที่ต้องการหยุดรถสนิทปลดตำแหน่งเกียร์ให้อยู่เกียร์ว่างดึงเบรกมือขึ้นก่อนผ่อนแรงในการเหยียบแป้นเบรกตัวรถอาจจะไหลถอยหลังลงมาเล็กน้อยกระชับเบรกมือให้แน่นจากนั้นจึงเลื่อนตำแหน่งเกียร์ไปที่ P และหากไปท่องเที่ยวในทางชันมากหรือภูเขาควรหักพวงมาลัยให้ตัวรถอยู่ในมุมเฉียงเข้าที่ปลอดภัยเพื่อป้องกันรถไหลออกนอกทางหากเบรกมือเสียหายดังนั้นสรุปแล้ว5สิ่งที่ไม่ควรทำเมื่อใช้เกียร์ออโต้นี่เป็นยังไงครับแชร์ต่อได้แต่ในบางข้ออาจจะต้องมีการขยายเพิ่มเติมการปฏิบัติตามคู่มือรถอย่างเคร่งครัดถือเป็นการปกป้องและดูแลรถยนต์ได้ดีที่สุดนะครับยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์โซเชียลค่อนข้างไปไวอยากฝากให้ทบทวนก่อนจะแชร์